ความยากลำบากหรือความทุกข์ของพิธีกรเนี่ยมันคือเสน่ห์ของกบนอกกระดาษที่ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันจะรอดไหมต้องจริงต้องเรียวต้องลำบากโซมได้ทำไมไม่แต่งหน้าทำผมคนก็จะบอกว่าทำไมพี่ต่อต้องใส่หมวกตลอดเวลาอะไรเงี้ยพี่บอกว่าสร้างคาแรคเตอร์ให้เรียวๆไม่ได้สร้างคาแรคเตอร์เลยคุกขี้เกียจทำผมพี่ขึ้นพันทิปเทปแรกๆอ่ะทำไมพิธีกรผมยุ่งจังเลยพี่จำได้เลยผมยุ่งใช่ไหมจบนะใส่หมวกแล้วพี่ก็ใส่หมวกตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะคุณหมอมีแล้วนะคนที่บริจาคอวัยวะเนี่ยต้องไปอุดรพรุ่งนี้ตี 5ทุกอย่างเสร็จตี 5อีกวันนึงโอ้โห24 ชั่วโมงในการถ่ายซีนนี้ใช่พี่เบอร์ขนาดที่ว่าเห็นสำลีชุบเลือดเป็นแตงโมอ่ะเดี๋ยวคือหิวแบบหิวอ่ะคุณทำรายการระดับโลกระดับต่างประเทศระดับอินเตอร์คุณอาจจะดีใจที่ได้แบบทำโลกใต้น้ำทำเสือในป่าแต่สำหรับฉันความภูมิใจของทีมงานกบนอกกระดาษคือเป็ดออกไข่ฉันก็ดีใจแล้วและฉันได้ภาพนั้นแล้วฉันสำเร็จดีใจกว่าจะมาเป็นกบนอกกระดาษแต่ละตอนถ้าเปรียบเทียบกับยุคสมัยนี้ที่ใครๆก็ทำคอนเทนต์สมัยนั้นมันแตกต่างอย่างไรครับหลังจากออกมาจากกบนอกกะลาตอนนี้ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับกรีนใจช็อปแหล่งรวบรวมไอเทมที่จะทำให้ไลฟ์สไตล์รักโลกของเราง่ายขึ้นทั้งเครื่องกำจัดเศษอาหารแก้วเครื่องดื่มกล่องอาหารพกพาหลอดใช้ซ้ำได้หาของขวัญของใช้เพื่อไลฟ์สไตล์ใส่ใจโลกลองเข้ามาดูที่เพจกรีนใจช็อปกันนะครับก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์ใครทันหนังสือการ์ตูนเหล่านี้บ้างครับหนังสือการ์ตูนเหล่านี้และเมื่อน่าจะสักประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแล้วกันใครเคยมีโมเมนต์ที่เวลา20:00 นวันศุกร์นั่งรอหน้าจอทีวีเพื่อที่จะไปเปิดโลกออกไปผจญภัยหาความรู้ไปกับพิธีกรหรือว่ารายการกลุ่มนี้บ้างครับนั่นคือรายการที่ชื่อว่ากบนอกกะลาวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตแล้วก็มาอัปเดตนะครับความทรงจำในวัยนั้นนะครับว่าพี่พิธีกรรายการกบนอกกะลานะครับซึ่งผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกนั้นด้วยนะครับตอนนี้พี่เขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับผมสวัสดีครับพี่ต่อและพี่วันด้าครับผมสวัสดีค่ะก่อนอื่นขอบคุณมากเลยนะคะที่แนะนำว่าเป็นพี่อยู่ก็กำลังสงสัยว่าก้องชวนป้า2 คนเนี่ยมาเนี่ยจะมีคนอยากฟังเรื่องของไม่ได้ใครพูดคำว่ากบนอกกะลานานกี่ปีแล้วก็ไม่รู้พี่เชื่อไหมผมยังมีคนคอมเมนต์ในช่องก้องกินกรีนนะว่าจำได้จากกบนอกกะลาล่าสุดมีคอมเมนต์บอกว่าคิดถึงอบก็คือหนึ่งในตัวคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวกบที่อยู่ในการ์ตูนกบนอกกะลาใครทันบ้างเมื่อกี้ก็ถามน้องๆที่เป็นทีมงานน่าจะประมาณ Gen Z น้องน้ำตาลบอกว่าเคยดูกับใครนะคุณตาเคยดูกับตาเมื่อก่อนแล้วแบบว่าเคยดูกับคุณพ่อคุณแม่นี่เคยดูคุณตาอายุ20พอดีเลย1 ตุลา 47ครับผมปลายปีเดี๋ยววันนี้เราจะมาเนี่ยนะครับย้อนอดีตกันว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณวันเกิดน้องทำงานยังไงปี47ใครเกิดใครยังไม่เกิดวันที่1 ตุลา 47วันนั้นคือวันออนแอร์วันแรกใช่ทำไมพี่ได้จำแม่นยังพี่ต่อจำอุ่นเครื่องกันก่อนเป็นการอินโทรให้หลายๆคนเผื่อว่าจะเคยจำได้ด้วยว่ามันมีรายการกบนอกกะลาตอนไหนที่เคยได้ดูชื่อตอนมันอาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะนะบรรณาแค่หัวข้อโอเคเอาเฉพาะตอนที่ตัวเองเป็นพิธีกรด้วยเดี๋ยวเริ่มที่พี่ต่อแล้วกันนะครับรองเท้ามือ2ปูเค็มปลากระป๋องน้ำตาลเหล็กนมช้างไข่ไก่มาจากไหนหมีแพนด้าลูกชิดลูกเล็กในป่าลึกนิติวิทยาศาสตร์อาจารย์ใหญ่โอ้โหเจ๋งกว่าวิศวกรกว่าจะเป็นหมอมาหมดกว่าจะเป็นละช่วงอาชีพก๊าซมาจากไหนก๊าซธรรมชาติโอเคน้ำปลาการขนส่งน้ำมันโอ้โหใหญ่ไหมหุยใหญ่ไหม
แรมต่ำอยู่ที่ 5 วิ5 4 3 2 ไข่เค็ม ประมาณนี้ได้กันครับประมาณนี้ผมว่าต่อ มัน ไป เยอะมาก จนรายการ1 ชั่วโมงก็ยังไม่หมด มันกี่ร้อยตอนนะทั้งหมดตอน น่าจะเกิน500 ตอน มันกี่ปี กบนอกกะลาเนี่ยมันมีเป็นรายการรายสัปดาห์ใช่ไหมคิดง่ายๆปีหนึ่งมี52 สัปดาห์รายการ10 กว่าปีอะ15-16 ปีแล้วพี่ว่านะ 15-16 ปีก็คือนับตั้งแต่วันฉายมา นับตั้งแต่ปี โอ้ 2547 แล้วก็มาหยุดจริงจังอ่ะน่าจะช่วงก่อนโควิดอ่ะ เป็นรายการที่อยู่ ใช่ 15-16 ปีนะครับทำมา ถูก 500 ตอน เกิน500 ตอน เกิน แน่นอน 500 เพราะปีหนึ่งมี52 ตอน โอ้โหงั้นย้อนไปว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไงครับพี่กบนอกกะลา พี่มาก่อน ครับ พี่มาก่อนก็ได้พี่เล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ไง ครับ คือตอนนั้นอ่ะบริษัททีวีบุรพาเนาะอันนี้ต้องให้เครดิตว่ามันเกิดจากตรงนั้นจริง ครับ ๆมีรายการชื่อคนค้นคนแล้วดังมาก ครับผม ทีนี้รายการคนค้นคนอ่ะมันเป็นเรื่องเล่าง่ายๆคนค้นคนมันเป็นเรื่องของชีวิตคน ครับ พอทำรายการที่1ดังแล้วประสบความสำเร็จมันต้องมีรายการที่2จะทำเรื่องคนอีกก็กระไรอยู่เลยทำเรื่องสัตว์และสิ่งของ คนค้นของ ใช่มันเป็นชื่อเล่นหมายความว่าชื่อแรกที่ตั้งขึ้นมาโดยเหมือนแบบคอนเซปต์ไอเดียก็คือคนน่ะไม่เอาแล้วก็ตามหาของว่า มันอยู่ไหน ของในบ้านมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วก็เอาออกมาทำตั้งคำถามว่าไอ้นี่เป็นอะไรมาจากไหนไอ้นี่เป็นอะไรมาจากไหนมันก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ในบ้านมาเป็นลิสต์เลยตอนนั้นนะ คือเริ่มจากยังไงก่อนเลยของ กะปิน้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างงี้หัวหอมกระเทียมเทียนไข่ทูบอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากไอเดียนี้ว่าคนค้นของซึ่งเป็นชื่อเล่น กระทั่งขี้หรืออุจจาระก็ถูกค้นเหมือนกัน ใช่ก็ถูกลิสต์ออกมา ขี้แล้วไปไหน ไปไหนต่อ ใช่ มั่นใจว่าคอนเซปต์เนี้ยตามหาที่มาของกะปิน้ำปลาอะไรแบบเนี้ยมันจะไปรอดในทีวีในยุคนั้น เราก็ไม่มั่นใจ ไม่รู้ ไม่มั่นใจ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเรา ก็ทำเต็มที่อ่ะ เราต้อง แสด พั ง ฒ ว่ามี นา คนมั่นใจอยู่คือหัวหน้าเรา ใช่แล้วก็มีคนพี่มารู้จักพี่มาใช่ไหม ครับพี่มาเป็นหนึ่งในพิธีกร ใช่ แรกๆ อุมาพรอ่ะเป็นคนถือคอนเซปต์ไอเดียตัวเนี้ยตัวแรกแล้วทดลองทำสมัยก่อนเรียกเดโม ครับ รู้จักใช่ไหมคะ ต้องพูดถึงมัน เดโม เอด้วย แล้วก็เอ คุณเอ๋ คุณเอ๋ธานิน พี่ ตรงไทยสาคร พี่เอ๋ก็จะเป็นคล้ายๆโปรดิวเซอร์ เหมือนเป็นครีเอทีฟแบบคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่เพิ่ง ครับ จบมาไฟแรงไอเดียพุ่งพล่านเต็มไปด้วยพละกำลังกายและพละกำลังสมอง เขาก็จะแบบเหมือนทำเดโมทำแล้ว พัฒนาเดโมใช่เราย้ายมาอืม จากคนเพราะว่ามา ครับ มาในฐานะพิธีกรแบบต้องมีพิธีกรมากกว่า ครับ เอกับอุมาพรสองคนนั้น แล้วก็ทีนี้ก็แยกกันไงอุมาพรก็ไปอยู่กับ ต่อ พัทรพร ใช่ และเอเนี่ยเขาก็มาอยู่กับประสาน ครับ จริงๆไม่ใช่พี่ด้า เหมือน นะ เหมือนพี่น้องกัน พี่ประสานเนี่ยเขาทำกับเอมาก่อน เมื่อก่อน เอ เป็ เป็น นผู้ ดู ชา โอย ชายกับดูโอหญิง พี่ก็แบบมาที่หลัง ครับ แคสติ้งอันนี้เขาผ่านระบบแคสติ้งแบบพวกศิลปิน ผ่านระบบแคสงานมา ครับ ระบบ แต่ตอนนั้น casting พี่ต่อก็เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่แล้ว โนก็คือมาทำคนได้เป็นปีแล้วมั้งเกือบปี พี่ต่อเขาดังมาก่อนหน้าอยู่แล้วเขาไม่ใช่แบบอยู่ๆมาเกิดที่กบนะเขาดังมาก่อนหน้านั้นเขาเป็นผู้อ่านข่าว ไอทีวี รีพอร์เตอร์ รู้จักป่ะรู้จักไอทีวี ไอ ทีวี แล้วก็มาทำคน มาทำคนในบทบาทคนหน้ากล้องด้วย ใช่ทำไปตั้งหลายเทปนะครับ ผม แค่ไม่ดัง แค่นั้นแล้วก็ย้ายมา ส่วนพี่ด้ามาในบทบาทออดิชั่นมาเลย ออดิชั่นเลยแต่ว่าไม่ได้สมัครมาด้วยเพราะตอนนั้นรายการยังไม่เกิดเป็นเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยพี่ทำหนังสือมาก่อนซึ่งไม่เกี่ยวกับโปรดักชันเลยพี่เคยอยู่หนังสือเด็กชื่อไดโนเสาร์แล้วเคยเป็นกองบก.หนังสือบันเทิงคดีพี่มานุชพุตานแล้วหลังจากนั้นก็ทำงานเป็น Ghost Writer ก็คือ Ghost Writer คือเป็นคนรับจ้างเขียนหนังสือให้กับคนดังก็จะมีรายได้จากตรงนั้นแล้วทีนี้ก็มีงานขายโฆษณาบ้างแล้วทีนี้วิญญาณแบบโฆษณานะเนี่ยใช่คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาเป็นโกสต์จะมีบ้างคือทำโรงเรียนศิลปะเด็กกับพี่สาวก็ใช้ชีวิตแบบเงียบๆก็แก๊กๆแล้วทีนี้มันพี่ถูกสัมภาษณ์ลงหนังสือแล้วก็พี่ดีผู้บริหารต้องบอกว่าพี่แก้วเนี่ยพี่แก้วที่เป็นผู้บริหารของทีวีบุรพาเนี่ยเขาไปเปิดหนังสืออ่านในร้านเสริมสวยเขาก็คนนี้นี่น่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบทำงานกับเราได้เพราะว่าพี่ก็พูดถึงแบบทัศนคติของเราชีวิตของเราเป็นยังไงเขาก็ตามให้เรามาแคส
แคส จากนิตยสาร จากร้านเสริมสวยด้วยทำผมไปแล้วก็แกก็เปิดดูแล้วแกก็ถ่ายเอกสารปะที่ออฟฟิศเลยว่าตามหาคนนี้ให้หน่อย ถ้าเป็นปัจจุบันนี้อยากจะหานางแบบ MV ก็จะถ่าย IG ดูให้น้องคนนี้น่ารัก ถูก เมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนนิตยสารในร้านเสริม ไอ ส จี วย คืออะไร ใช่ พบดาวดวงใหม่ พอแคสได้ก็คือก็คุยกับทางพี่ที่เป็นผู้บริหารเนี่ยอย่างพี่เช็คเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องทำข้อมูลด้วย ครับ เพื่อจะได้มีอินเนอร์ โอเคนี่มันเป็น DNA ของ เป็น คนเบื้องหน้าของทีวี ที่แรกก็งงๆนะเพราะว่าเราไม่รู้โปรดักชันทีวีมาก่อนเลย แบบอย่างเราไปถ่ายโฆษณาเราก็เป็นคนเบื้องหน้าใช่ไหมเราก็ทำหน้าที่ของเราไปตามที่เขาบอกทีนี้มันก็เราก็จะในงานทำโปรดักชันเราก็จะกลายเป็นสายซัพพอร์ตก็ทำข้อมูลไปด้วยทำอะไรไปด้วยก็งงๆมางงๆก็เลยได้มาเป็นพิธีกรคู่ กับประสานแล้วซึ่งประสานเขาก็จะสอนงานเราว่าต้องทำแบบนี้จังหวะการพูดเมื่อก่อนจังหวะการพูดอะไรเราก็ไม่ได้เลยก็จะแบบโมโนโทนก็แบบงึมงำอะเราไม่ได้ทำพิธีกรนะเราเป็นแค่นักแสดงเราใช้วิธีแบบอ่านหนังสือออกเสียงเจอป้ายอะไรอ่านหมดแบบอ่านเพื่อให้ตัวเองน่ะพูดชัดถ้อยชัดคำครับมาที่จุดเริ่มต้นของคอนเซปต์รายการอีกสักนิดนึงครับเห็นว่ามีการทำเดโมไป2ตอนเดโมคือหลายตอนคือหลายตอนด้วยนะพี่ต้องถามต่อสิใช้เวลาพัฒนาแค่ไหนกว่าที่จะมาออกอากาศครับเกือบปีค่ะเกือบปี จากที่เริ่มทำปูเค็มนะพี่ทำเดโมถุงยางนะแต่ว่าพอทำเดโมมาแล้วเดโมก็คือเดโมอ่ะแปลว่ามันไม่ได้ complete แปลว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ทำเดโมถุงยางออกมาจนมันเป็นหน้าเป็นตาแล้วอะพอตอนถ่ายจริงๆก็เปลี่ยนเป็นพี่ด้าไปถ่ายใหม่กับพี่ประสานรีชุด 100%ครับรองเท้ามือสองด้วยรองเท้ามือสองก็รีชุดหลายรอบก็พัฒนาเดโมแล้วก็รีชุดไปดูดิพี่ถ่ายตั้งแต่ผมยาวจนผมสั้นอ่ะจะต้องใส่หมวกถามว่าทำไมพี่ต่อต้องใส่หมวกแบบตัดไปตัดมามั่วไปหมดคอนติเนียแต่ละซีนมันไปหลายที่ใช้เวลาทัมมิ่งต่างกันไม่ได้ไปวันเดียวจบแล้วไปหลายที่แล้วไปแล้วกลับมาแล้วไม่ได้ด้วยคือกลับมาแล้วก็แบบทำอะไรมาวะอะไรเงี้ยนึกออกปะก็คือมันไม่ได้อ่ะมันก็คือไปยืนดูเฉยๆแล้วมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็ผ่านไปอีรองเท้าก็ผ่านคำว่าไม่ได้คืออะไรพี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปคุยแล้วเราก็แบบคือเราไม่ได้เนื้อหาในสิ่งที่เราต้องการใช่คือดีแล้วแต่ยังไม่ดีพอเคยไหมไปยืนแล้วแบบควรจะไลฟ์อ่ะแต่ยืนดูเฉยๆอ่ะเมื่อแล้วก็แบบว่ามันต้องไลฟ์ว่าตอนนี้นะคะรถจอดแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะขนรองเท้าลงมาก็ยืนดูเฉยๆไงก็เราก็มันใหม่กับเราแต่พอกลับมาดูเทปแล้วแบบทำไมยืนไม่พูดยืนดูทำไมไม่พูดอะไรอย่างนี้ผมนึกว่าผมเป็นคนเดียวผมนึกว่าผมเป็นคนเดียวตอนแรกเนี่ยว่าแบบไปยืนอยู่ข้างหน้าพี่นึกภาพว่าเรือน้ำมันอ่ะแล้วเด็กคนนึงไม่เคยเจออะไรนี้มาก่อนแล้วมายืนอยู่อ่ะแล้วก็มีอุบัติเหตุคือแบบพี่พนักงานเขาต้องโดดน้ำลงไปตรงนั้นเพื่อไปซ่อมอะไรเงี้ยแล้วพี่ป๋องตากล้องหันว่ากล้องพูดสิมึงพูดดิให้กูพูดอะไรที่เขาโดดลงไปในน้ำต้องพูดอะไรวะก็เห็นแล้วอ่ะภาพมันก็เล่าอยู่แล้วเป็นต้องพูดบางทีตอนนี้พี่เขาโดดลงไปซ่อมเรือครับมีเคสมาว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่เอาแค่เนื้อหามาอย่างเดียวมันต้องเอา situation เอาเหตุการณ์ตรงนั้นเอาความรู้สึกกับสิ่งที่เราเห็นนะแต่ถ้าหลังๆมาพี่พัฒนาแล้วพี่ก็จะพูดว่า first impression ของเรากับสิ่งที่เราเห็นคืออะไรอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราเห็นแรกๆเราก็คือฮะมีด้วยเหรออะไรเงี้ยนึกออกป่ะแต่เราไม่ได้พูดออกมาความยากมันคือณสถานการณ์จริงตรงนั้นเราต้องเก็บให้หมดเลยมันไม่รู้ว่ามันดีแล้วดีพอหมายถึงดีสำหรับเราอ่ะมันความพอดีของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไงแล้วเราต้องบอกว่าโปรดักชันอ่ะคืองานทีมมันไม่ใช่งานเดี่ยวเทปแรกผมโดนพึ่งต่อยเลยครับแล้วก็โดดเรือ2 รอบโดดเรือเดินสมุทรนะครับพี่ตอนพาณิชย์นาวีสอนนักเรียนที่เป็นกัปตันเรืออะไรแบบนี้เขาก็ฝึกแบบทหารเลยแล้วทุกคนก็ต้องไปโดดบนดาดฟ้าเรือลงมาความสูงได้ประมาณตึก4 ชั้นมานั้นได้แล้วผมก็ไม่ได้ไปเรียนไปฝึกอะไรกับเขานะครับแต่ว่าพี่ครีเอทีฟที่ชื่อว่าพี่หนุ่ยบอกว่ากล้องมึงโดดอยากได้ซีนมึงโดดแล้วมันเป็นเทปแรกๆของผมเนาะผมก็ไปโดดโดดก็โดดจากตึก4 ชั้นนะพี่แล้วข้างล่างเป็นทะเลนั่นดิไม่แล้วเด็ดสุดคือกล้องต้องโดด2 รอบใช่เซอร์ไพรส์เพราะอะไรรู้ไหมมีกล้องตัวเดียวภาพกว้างกล้องพี่อยากได้อีกมุมนึงโดด2 รอบคนฝึกนี่เขาโดดกันรอบเดียวนะครับอันนี้คือ
ต้องบอกว่าคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะความยากลำบากหรือความทุกข์ของพิธีกรเนี่ยมันคือ เสน่ห์ของกบ เสน่ห์ของกบนอกกระดาษที่ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันจะรอดไหม คำถามต่อไปเรื่องของคาแรคเตอร์ของพิธีกรที่เมื่อกี้พี่ด้าเกริ่นแล้วต้องจริงต้องเรียวต้องลำบากโซมได้ทำไมไม่แต่งหน้าทำผมเลย มันไม่ได้ต้องมันไม่ใช่ต้องจริงมันไม่ใช่ต้องเรียวคือมันเป็นแบบนั้นไปเองคือเราไม่ได้คือมันไม่ได้อยากเป็นคนก็จะบอกว่าทำไมพี่ต่อต้องใส่หมวกตลอดเวลาอะไรเงี้ยพี่บอกว่าสร้างคาแรคเตอร์ให้เรียวๆไม่ได้สร้างคาแรคเตอร์เลยกูขี้เกียจทำผม ต่อหัวยิก คือแบบรำคาญ ใช่ป่ะ พอออกกองแต่ละทีไม่ได้ไปวันเดียวแล้วกลับ ไม่เข้าใจว่าผมบางทีลมตีข้างหลังเนี่ย พี่ขึ้นพันทิปเทปแรกๆอ่ะทำไมพิธีกรผมยุ่งจังเลยพี่จำได้เลยผมยุ่งใช่ไหมจบนะใส่หมวกแล้วพี่ก็ใส่หมวกตั้งแต่นั้นมาเลยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสปอนเซอร์เครื่องสำอางเขาก็จะให้เครื่องสำอางมาเขามีวันหนึ่งที่เขาสอนแต่งหน้าด้วยจำได้ไหมวันนั้นน่ะที่ประสานเราต้องไปแบบใส่ที่คาดผมจ้างสไตลิสต์เลยจ้ะลงแบบสอนพิธีกรรายการกบนอกกระดาษ มีสไตลิสต์ค่ะครีมกันแดดรองพื้นเขียนคิ้วเขาสอนหมดเลยแล้วเขาก็ให้เครื่องสำอางไม่ได้ต้องแต่ถึงเวลาจริงๆอ่ะเอายกตัวอย่างเช่นวันนี้นัดออกกองตี 4 ตี 3พี่ก็จะแก้มแดงปลั่งแล้วก็ช่างภาพขี่มอเตอร์ไซค์มารับหน้าหอพักบึ้งก็สอนมอเตอร์ไซค์นั่นคือเราเตรียมแล้วนะเราเตรียมแล้วไปถึงก็ นะ นั่งรถจื้อก็ถึงแสงแรก 6 โมงเช้าอ้าวเขาเริ่มทำงานกันแล้วดิวิ่งเขาลงไปแล้วก็ต้องเขียนสคริปต์หรือต้องพูดว่าอะไรนะเขียนแล้วมันก็ถ่ายยาวไปเรื่อยเลยจนกระทั่งตอนกลางคืนไม่มีช่วงแบบพักแต่งหน้าก็จะมาแต่งหน้าตอนไหนสมมติว่าพักปุ๊บใช่ป่ะถ้ากล้องจะรู้ว่าพอพักปุ๊บเนี่ยมันต้องเตรียมช็อตต่อไปแล้วยิ่งถ้าเราตอนไหนที่เราทำข้อมูลเองมันต้องเตรียมต่อไปโทรศัพท์สวัสดีค่ะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้ได้ไปกี่โมงคะก็ลืมหน้าตัวเองแต่งหน้าตอนไหนซับหน้าตอนไหนทำผมตอนไหนโอเคมีแต่ไม่ได้ตั้งใจสร้างลุคให้มันดูลุยเรียวๆนะครับอยากสวยอยากหล่อเหมือนกันเตรียมตัวแต่เช้าเหมือนกันเราแบบแต่งหน้ารองพื้นเหมือนกันแต่ระหว่างวันมันไม่มีหรอกใครอยากไปแล้วแบบอยากลำบากแล้วอยากไม่สวยอยากดูดีเราก็อยากดูดีแต่มันทำงานไม่ทันไงเพราะว่าวัฒนธรรมการออกกองของเราไม่ได้มีแบบรถตู้ที่มีสไตลิสต์แขวนเสื้อผ้าไว้หลังรถเสื้อผ้าหน้าผมทำเองก็ขับรถเองช่างหน้าช่างผมมาคอยซับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราพยายามให้มันคล่องตัวที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็คือชาวบ้านน่ะถ้าเราไปกองใหญ่น่ะมันดูแบบเกรงนะมันดูตื่นตระหนกมันดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วถ้าเผื่อเราไปกองใหญ่ปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชุดนั่นแหละถูกปะถ้าเราเซ็ตผมลงไปเขาก็เซ็ตผมเขาก็จะไปใส่เสื้อผ้าไหมมาใส่ผ้าไหมมายีผมมาเลยอย่างนี้เหมือนกันมันคือบรรยากาศที่เราจะไปเก็บภาพถ้าเราดูดีกว่าแบบถ้าเราดูจริงจังทางการเขาก็จริงจังทางการไหมถ้าเราดูสบายๆเราก็ดูแบบเหมือนแบบมาหาป้ามาหายายมาเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยมันก็จบอะเราได้เริ่มเห็นบรรยากาศที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นกบนอกกะลานะครับแล้วทีนี้เราจะมาเข้าคำว่ากว่าจะมาเป็นกบนอกกะลาแต่ละตอนมันต้องทำอะไรบ้างโดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับยุคสมัยนี้ที่ใครๆก็ทำคอนเทนต์วิดีโอน้องๆมีช่องของตัวเองทุกอย่างรวมอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งกล้องเป็นทั้งเครื่องตัดต่อได้หมดสมัยนั้นมันแตกต่างอย่างไรครับที่ท่านไหนอยากแชร์คือคนเวลาคนนึกถึงสารคดีจะรู้สึกว่าสารคดีมันเป็นงานที่ไม่มีฟูลสคริปต์เนาะซึ่งกบนอกกะลามันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันไม่มีฟูลสคริปต์แต่ว่ากบนอกกะลามันเป็นงานที่คิดพรีโปรดักชันอะคิดในกระดาษอะเสร็จแล้วนะจริงๆแล้วบางตอนอะขั้นตอนการหาข้อมูลบางทียาวกว่าตอนถ่ายทำอีกด้วยซ้ำใช่บางทีเราหาข้อมูลกันนานหลายเดือนจริงๆเราได้ข้อมูลแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่จบมันยังไม่เป็นซอรี่มันยังไม่มีเส้นเรื่องนะถ้าสมัยก่อนเราก็จะเรียกอย่างนั้นก็มันไม่มีตอนขึ้นต้นกับตอนลงท้ายอย่างกบนอกกะลาเนี่ยอันนี้พี่เอสอนพี่นะต้องใช้คำนี้เลยว่ากบนอกกะลาเนี่ยมันเป็นสารคดีความรู้ใช่ไหมก็คือ knowledge ทีนี้ในคำว่า knowledge เนี่ยก่อนที่จะเป็น knowledge มันมีข้อมูลก่อนก็คือ data หรือว่า information ก่อนแล้วเราต้องเอาข้อมูลนั้นอะมาย่อยแล้วเลือกเฉพาะ knowledge เป็นสเต็ปที่2ถูกป่ะและไอ้ตัว knowledge นั้นอะมันต้องดูสนุกด้วยมันถึงจะตรงคอนเซ็ปต์เราจะต้องมีข้อขั้นตอนที่3คือเป็นซีน
เป็น storytelling เพื่อเป็น storytelling ก็เป็นตัวลำดับที่ 3 แล้วทำไมเราทำข้อมูลกันเป็นปีได้แบบ knowledge แล้วอะแต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี storytelling และมันไม่มีสำคัญมากทำไมวะซึ่งพี่เอ๋ใช้คำนี้ซึ่งพี่ชอบมากแล้วพี่แบบเวลาไปสอนเด็กที่อื่นพี่จะบอกว่าใช้คำว่า wisdom เหมือนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกตอนในกบนกกระลาจะต้องมีตอบให้ได้ว่าทำไปทำไมนั่นสิเล่าไปทำไมรู้ไปทำไมรู้ไปทำไมจะรู้ไปทำไมแล้วมันเชื่อมโยงกับอะไรกับเราได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเราใช่ไหมเหมือนตอนที่เราทำเรื่องปูเค็มอะเรารู้ว่าปูเค็มมาจากระนองเฮ้ยเจ๋งว่ะปูเค็มมาจากระนองแล้วไงปูบ้านเรามันไม่มีเว้ยมันทำนาทำใช้สารเคมีปูไม่มีแล้วอย่างเงี้ยคือมันคือ wisdom อันเกิดขึ้นจากสตอรี่ในลำดับที่ในชั้นที่3ของคำว่า knowledge ของกบนกกระลาซึ่งไอ้ขั้นตอนนี้ก็มีหลายตอนที่ถูกปัดตกไปเพราะว่ามันไม่ผ่านใช่มีแต่ข้อมูลมีข้อมูลแต่ว่าไม่ดูสนุกด้วยไม่เล่าไม่สนุกแล้วไม่รู้จะเล่าไปทำไมมันก็ปัดเล่าไปทำไมรู้ไปทำไมโอเคพอได้หัวข้อได้บทได้สคริปต์มาปุ๊บทำไงต่อพี่เราต้องข้ามขั้นตอนการขายเรื่องไปไหมต้องมีขายสมมติขายเรื่องนี่เป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมากขายพี่เช็คใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วขายแล้วมันไม่ค่อยผ่านนะคะอ๋อเหรอครับใช่แต่เขาขายเก่งนะเขาขายผ่านกว่าเราเยอะเหมือนว่าดีเฟนต์กันในเรื่องการขายเนี่ยต้องขายให้ผ่านซึ่งการขายเรื่องมันก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องเอาสิ่งที่เรากรองแล้วเนาะที่เขียนออกมาเป็นสตอรี่ของกบนกกระลา1เรื่องอ่ะไปเล่าให้คนอื่นฟังก่อนไงถ้าเราเล่าให้คนอื่นฟังแล้วคนอื่นเขาไม่โอเคอ่ะมันก็เราททำไมมันหมายความว่าคนที่ดูทีวีก็อาจจะไม่โอเคเหมือนกันคุณต้องกรอบให้คนนี้ต้องเราต้องขายเรื่องนี้ให้ได้ก่อนพี่เช็คคือคนดูคนแรกยากมากอ่ะครับแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะมีเรื่องที่แบบเขาเรียกอะไรทุบสถิตินะของการทำกบนกกระลาเรื่องที่นี้สูงสุดนะพี่บอกให้เรื่องเฉาก๊วยเขาทำกันมาหลายคนเลยจริงเหรอฮะตอนเฉาก๊วยนะโหตอนนั้นที่ผมจำได้เลยว่าตามแค่เฉาก๊วยถ้วยนี้น่าจะไปเริ่มที่จตุจักรมั้งฮะแล้วก็ตามไปถึงนู่นเลยเวียดนามใช่คือกว่าจะถึงกล้องอ่ะมันเปลี่ยนครีเอทีฟมาหลายคนแล้วที่ทำเรื่องเฉาก๊วยแล้วไปไม่ถึงเวียดนามเพราะอะไรพี่ก็ไปได้ติดที่พ่อค้าคนกลางมันไม่ได้เฉาก๊วยคืออะไรที่เราไปวอล์กช็อปถามคนบนถนนเขาบอกว่าเป็นวุ้นดำเป็นวุ้นแต่จริงๆแล้วมันทำมาจากหญ้าแล้วที่เมื่อกี้พี่ต่อบอกว่ามันไม่ได้ถ่ายสักทีอ่ะเพราะว่ามันขาดคนที่จะพาเราไปถึงต้นไปถึงไร่นั้นซึ่งมันไม่ได้แบบอยู่ในไทยที่หาได้ง่ายๆมันเป็นทุ่งเฉาก๊วยเป็นไร่เฉาก๊วยใช่ที่ตอนเหนือของเวียดนามซึ่งมันเท่าที่ผมจำได้คือมันอยู่ชายแดนติดกับจีนเลยอ่ะแล้วใครจะพาเราไปง่ายๆไม่มีบริษัททัวร์ไหนพาไปเที่ยวทุ่งเฉาก๊วยมันคล้ายๆแม่ห้องสอนบ้านเราเพื่อผักสวนครัวชนิดหนึ่งแล้วโอ้โหมันยากลำบากมากแล้วพี่คนที่เป็นพ่อค้าคนนี้ต้องขับรถ10 ล้อเพื่อบรรทุกเฉาก๊วยเต็มคันรถอย่างเงี้ยข้ามจากลาวไปเวียดนามเพื่อจะไปเอาเฉาก๊วยกลับมาแบบเนี้ยมันไม่ใช่ซีนที่คนทั่วไปจะได้ไปเจอตรงนั้นเลยมันเลยต้องผ่านหาคนประสานงานมาหลายรอบเวลาเรานึกถึงเฉาก๊วยเราก็จะนึกถึงชากังราวนะให้เครดิตได้นึกถึงเยาวราชนึกถึงร้านน้ำแข็งใสใช่ป่ะแล้วมันก็จะไปสุดตรงถังอ่ะแล้วที่ถังมีวุ้นสีดำๆโลกของเฉาก๊วยมันสุดแค่นั้นจริงๆอ่ะถูกป่ะในความรู้สึกของเราอ่ะแต่พอกบนกกระลาตอนนี้ออกมาปุ๊บอ่ะทุกคนจะรู้ว่าเฉาก๊วยมันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งรู้ใช่ไหมรู้ไหมนี่รู้ใช่ไหมเป็นหญ้ามันเป็นพืชผักสวนครัวชนิดหนึ่งใช่ไหมมันเป็นพืชไม้ไม่ยืนต้นใช่ซึ่งอันนี้มันแบบเปิดเผยความลับของเฉาก๊วยหมดเลยอ่ะซึ่งมันสุดเท่านั้นจริงไม่มีใครเคยเห็นต้นมันมาก่อนเมื่อก่อนมันโปรดักชันมันโหกว่าจะได้ออกมาสักตอนนึงมันเยอะเหมือนกันนะมันเจออุปสรรคความยากอะไรแบบนี้จริงๆมันก็มีหลายตอนนะก็จริงๆเรื่องของระยะเวลาแล้วก็จังหวะที่ได้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้เอาเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องออกไปแบบผจญภัยก็มีอย่างเรื่องง่ายแต่ยากเรื่องง่ายแต่ยากอย่างเรื่องอาจารย์ใหญ่ครับฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมทุกอย่างถ่ายในโรงพยาบาลอยู่ในแบบอินดอร์มากกว่าเอาท์ดอร์แต่จังหวะของการระยะเวลาเนี่ยมันคือ1 ปีเต็มมันต้องเริ่มตั้งแต่วันแรกที่นักศึกษาแพทย์เรียนอาจารย์ใหญ่นั่นคือปี2ก็ต้องหาวันแรกที่เขาเรียนจริงๆคือนักศึกษาแพทย์ปี2มาเรียนอาจารย์ใหญ่ก็เก็บไปแล้วทีนี้พอเก็บไปแล้วปีนั้น
เรียนเสร็จไปแล้วเราก็ต้องหาที่มาของอาจารย์ใหญ่มาจากไหน มันก็ต้องย้อนกลับไปอีก1 ปีเหมือนก็ถอยหลังก็ตึ๊ดๆกว่าจะถึงได้ทีนี้การถ่ายให้ได้แบบนั้นมันก็ต้องรออีก1 ปีที่จะถึงก่อนที่อาจารย์ใหญ่จะมาวางให้นักศึกษาใช่ถ่ายเป็นปีเริ่มจากคนที่ยังไม่ตายด้วยแต่เราไม่ใช่ร่างนั้นนะอาจจะแบบเริ่มอาจารย์ใหญ่รับบริจาคมีคุณยายมาบริจาคพอดีแล้วมันก็ได้ซีนซึ้งโดยไม่ได้ตั้งใจว่าทำไมคุณยายมาบริจาคล่ะโอ้ยฉันโง่ไม่ได้เรียนหนังสือถ้าตายไปแล้วเนี่ยก็อยากให้แบบเป็นอาจารย์ของหมอจำแม่นมากจำได้เพราะมันอยู่ในใจแล้วแบบแล้วยายไม่กลัวเหรอเขาแบบเอามีดผ่าทั้งตัวเละเลยนะอะไรพยายามโอ้ยโดนเผายังไม่รู้สึกเลยแล้วเกิดแค่ผ่ามันจะเป็นอะไรชาติหน้าน่ะจะได้ฉลาดได้เรียนหนังสือซึ่งแบบมันซีนสั้นๆมันเป็นจังหวะเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นจังหวะพอได้แล้วคุณยายไม่ได้หรอกรอว่ามีใครที่เขาบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วจะไปรับมาบ้างก็ติดต่อว่าวันไหนพี่เขาวันไหนถ้ามีใครที่บริจาคร่างกายแล้วพี่จะรับมาเริ่มต้นบอกด้วยต้องรอหมายถึงเสียชีวิตใช่ไหมครับเสียชีวิตก็ต้องรอจนกระทั่งมีวันนึงโทรศัพท์มาวันนี้จะไปรับคุณยายซึ่งอยู่ที่วัดนะคือเขาให้แบบทำพิธีได้ก็ตามร่างคุณยายนั้นมาเริ่มต้นทำยังไงจัดการทีนี้ถึงเวลาต้องแช่ระยะเวลา1 ปีนี่พอละจบแล้วแช่ทีนี้1 ปีต่อไปที่เตรียมจะยกร่างมาเราก็ต้องรอวันนั้นอย่างบางจังหวะที่รออย่างเช่นเรื่องเปลี่ยนอวัยวะอย่างเงี้ยต้องรอว่ามีใครสักคนนึงที่เสียชีวิตด้วยสมองตายแล้วบริจาคอวัยวะแล้วอวัยวะนั้นต้องเป็นอวัยวะที่หมอที่เราประสานงานเนี่ยเขาได้ใช้งานรอไปเถอะรอเป็นปีไหมพี่รู้สึกว่าคุณหมอจะโทรมาวันที่พี่อีกแล้วที่เป็นครีเอทีฟดูหนังอยู่โทรศัพท์มาตอนแค่ตึ๊ดออกจากห้องค่ะคุณหมอมีแล้วนะคนที่บริจาคอวัยวะเนี่ยต้องไปอุดรพรุ่งนี้ ตี 5ก็ต้องไปเดี๋ยวนั้นเพราะมันเป็น24 ชั่วโมงมัน24 ชั่วโมงแล้วมันก็ต้องมีพิธีกรหลายคนด้วยใช่เพราะว่าบางทีมันไปไม่ได้แล้ววันนั้นน่ะมันคือ24 ชั่วโมงจริงๆคือ ตี 5เนี่ยเราไปพร้อมกับหมอนั่งเครื่องไปที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรเพื่อที่จะไปรับอวัยวะของเด็กวัยรุ่นคนนึงที่ขี่มอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วสมองตายแล้วก็พอรับอวัยวะเห็นขั้นตอนการเปลี่ยนอวัยวะพอเสร็จแล้วอีฟเป็นพิธีกรก็ต้องอยู่อีกโรงพยาบาลนึงอยู่กับคนที่รอเปลี่ยนอวัยวะโอ้โหมันต้องมี2 คนละก็มาทั้งภาพ2เสร็จแล้วก็มาวนมาเจอกันทุกอย่างเสร็จ ตี 5อีกวันนึงโอ้โห24 ชั่วโมงในการถ่ายซีนนี้ใช่พี่เบอร์ขนาดที่ว่าเห็นสำลีชุบเลือดเป็นแตงโมเดี๋ยวคือหิวแล้วพอถ่ายเสร็จถามหมอเป็นไงหมอก็ครับนอนครับจะไปนอนหมอบอกอย่าเพิ่งสัมภาษณ์ตอนนี้ถามว่าวันนั้นเราคิดถึงเรื่องเรตติ้งหรือคนดูไหมมันจะปังมันจะดังไหมไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่าทำไงให้ทันทำให้มันเสร็จทำให้มันดีคิดแค่นั้นเลยจริงจริงไปก็ต้องคิดไหมล่ะนาทีนั้นผมอยากทำให้มันครบแบบตอนนี้แบบต้องดังรู้สึกว่ามันต้องได้ซีนนี้มันไม่มีซีนนี้เรื่องนี้มันจบไม่ลงครับอย่างเงี้ยแหละคือหมายความว่าพอเราเห็นในกระดาษเราทำเรื่องนี้มันต้องมีซีนเนี้ยมันต้องมีบริจาคอวัยวะมันก็ต้องมีซีนที่ไปเอาอวัยวะมาปลูกถ่ายใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาตอนหินที่เป็นความทรงจำของพี่ต่อบ้างแล้วกันครับยากมากๆคือหมวดสัตว์มันเหมือนแบบปราบเซียนเนาะเวลาที่มีคนบอกว่าทำรายการโทรทัศน์หรือทำหนังกำกับเด็กกำกับสัตว์ยากคือกบนกกระลานี่ทำสัตว์เกือบจะครบทุกชนิดในโลกนี้คือต้องสรรหาทำหมาหมีหมูซีนที่บังคับเลยคือซีนเกิดของสัตว์ชนิดนั้นใช่ไหมไก่ออกไข่เป็ดออกไข่ช้างคลอดลูกนกกระจอกเทศออกไข่นกกระจอกเทศออกจระเข้ออกไข่คือมันต้องมีไงแต่ประเด็นก็คือว่าไข่ตอนไหนคนเกษตรกรคนเลี้ยงหรือควานจะบอกว่าคุณต่อต้องมาให้ทันนะมันจะออกแล้วอย่างนี้พอไปถึงมันก็ไม่ออกนะเพราะว่ามันตื่นเต้นไงเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าแบบซีนนี้คือซีนที่ยากที่สุดอย่างไข่เป็ดนี่ยากขนาดไหนพี่ตอนนั้นคือเป็ดเนี่ยมันสัตว์ที่ตกใจเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนซุ่มซุ่มดูตูดเป็ดอะเนาะว่ามันแบบมันจะไข่หรือยังเอาเลนส์ซูมจ่อคือนึกออกไหมแล้วกว่าที่มันจะได้อะพอมันได้นี่มันเป็นเรื่องที่แบบโหยิ่งใหญ่มากที่เคยคุยกับแบบคนทำสารคดีถ้าคนทำสารคดีแบบ
ระดับโปรเฟชชั่นอลมากๆแบบฝรั่งเนี้ยเขาถ่ายสัตว์ใหญ่ในป่ากล้องเขาเลนแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูสัตว์คลอดลูกใช่ไหมแต่เราไม่มีเราไม่มีเราเลนธรรมดาสองนั่งนิ่งๆไว้อยู่ริมรั้วใช่แล้วก็ส่องลอดเข้าไปในคอกในยุงปัดยุงถ้าแบบคุณทำรายการระดับโลกระดับต่างประเทศระดับอินเตอร์คุณอาจจะดีใจที่ได้แบบทำโลกใต้น้ำทำเสือในป่าแต่สำหรับฉันความภูมิใจของทีมงานกบนอกกะลาคือเป็ดออกไข่ฉันก็ดีใจแล้วและฉันได้ภาพนั้นแล้วฉันสำเร็จดีใจเสียงดังไม่ได้ด้วยรอดแล้วได้นอนแล้วเป็ดออกลูกช้างออกลูกเราเคยเข้าไปดูเพื่อไปเอาซีนจระเข้ออกไข่กบนกกะลามักภูมิใจในสิ่งเหล่านี้จำวันนั้นได้ไหมพี่ผมยังจำได้คือวันนั้นจำได้แล้วมันก็แบบอยู่ในใจเรื่องกลัวตัวซี่ตัวสั่นเป็นยังไงกลัวชิบหายแล้วกลัวแบบนี่ความรู้สึกอะแต่หน้ากล้องเราต้องแบบเรากำลังเดินทางไปที่ใช่ทำเสียงกันที่ฟาร์มจระเข้นะคะรอบตัวเราเนี่ยมีจระเข้อยู่มากมายเลยและมันจริงๆที่ขยับไม่ได้เพราะรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอะกรงจระเข้ที่จัดเป็นป่าใช่ไหมกล้องแล้วมันก็จะเป็นบึงน้ำแล้วพอสาดไฟก็เป็นเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติสะท้อนตาจระเข้เป็นร้อยเป็นพันแล้วเราก็จะเดินเกาะหลังผมขยายความนิดนึงให้คุณผู้ชมเห็นภาพคือซีนนี้มันเป็นซีนที่ครีเอทีฟอยากได้ซีนจระเข้ผสมพันธุ์และออกไข่ซึ่งมันมักจะทำตอนกลางคืนแล้วเราก็ไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งน่าจะจังหวัดอุทัยธานีและเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติคำว่าธรรมชาติคือไม่ได้เป็นบล็อกปูนที่เราเห็นตามสวนสัตว์อย่างนี้นะครับธรรมชาติก็คือป่ามีบึงน้ำแล้วก็มีเป็นพันๆตัวอยู่ในนั้นเป็นกรงขนาดใหญ่แล้วก็ประตูก็คล้ายๆประตูรั้วเหล็กบ้านมีโซ่ล็อกอยู่อันนึงนะครับเราก็นัดเจอเขาประมาณสัก 4-5 ทุ่มมั้งตรงนั้นแล้วก็พี่แล้วเราจะเข้าไปยังไงเรามีเซฟตี้ไหมพี่คนเลี้ยงก็บอกว่ามีครับก็ชูไม้ไผ่มาอันนึงเป็นไม้ไผ่ที่ประเภทเดียวกับที่ใช้สอยมะม่วงนะครับไม่ต้องห่วงครับนี่วิธีการเข้าไปก็คือมันมืดด้วยครับแล้วก็เราก็ต้องต่อแถวเรียงแถวตอนมีพี่ทีมงานนำหน้าถือไม้กระบองงอคงนะครับนำหน้าน่าจะช่างภาพคนที่2ช่างภาพคนที่2ช่างภาพเนี่ยต้องระวังว่าเขาจะเดินไปเหยียบอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีเวลามาดูวิวไฟเดอร์ในกล้องเขาก็เลยตั้งค่าออโต้แล้วก็เอากล้องเนี่ยหันเลนไปข้างหลังน่าจะเป็นพี่มาก่อนหลังช่างภาพแล้วก็ก่อนหลังพี่วางบนไหล่แล้วก็กดเรคคอร์ดไปถ่ายเห็นอะไรถ่ายเห็นไปขอเอาชีวิตตัวเองก่อนมองอย่างนี้แล้วเอากล้องวาดไว้แล้วคนถัดมาของตากล้องก็คือพี่ดาที่เป็นพิธีกรพี่ดาก็จะมีหน้าที่มองไปรอบๆแล้วก็จะพูดไปสิ่งที่เห็นนะครับและคนข้างหลังพี่ดาก็จะเป็นผมนะครับและข้างหลังก็จะเป็นพี่ครีเอทีฟซึ่งมีคนป้องกันหลังนะอันนี้เราไม่รู้เลยนะมีคนปิดหลังหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับแล้วมันมืดนะครับมันไม่สามารถเอาเปิดไฟถ่ายอะไรเงี้ยไม่งั้นซีนที่เราต้องการจะได้ความเป็นธรรมชาติของสัตว์มันก็จะไม่มีเขาก็จะไม่พลอดรักกันก็จะไม่ออกไข่เพราะนั้นก็ต้องทำบรรยากาศให้มันเป็นธรรมชาติเขาที่สุดก็คือมืดแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบในพุ่มไม้ที่เราผ่านก็จะมีหางโผล่มานิดนึงถ้าเราบังเอิญไปเหยียบปุ๊บเขาก็จะตกใจหันมาแล้วคิดภาพว่าจระเข้กัดมันไม่เหมือนยุงกัดนะครับมันไม่ได้เป็นแค่ตุ่มนะครับมันหายไปทั้งขาทั้งแขนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเฮ้ยเราจะไปเหยียบหางใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเราก็นั่งรออยู่ตรงใต้ต้นไม้ที่เต็มไปด้วยจระเข้แบบเอาหลังชนกันแล้วจำไม่ได้นะอารมณ์เนี้ยแต่ก็เฮ้ยไม่ต้องแอบเว้ยกลัวไม่ได้แต่ในใจนี่แบบไม่อยากออกแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรก็รอสุดท้ายก็เราจะรอไปถึงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงก็รอแต่ระหว่างทางเดินกลับเนี่ยมีจระเข้ออกไข่อยู่จำได้ไหมเมจิกโมเมนต์มากพี่คือเรารอนานมากจนแบบถอดใจแล้วคือวันนั้นช่างภาพก็บอกว่าดีทีบอกว่าพี่ด้ามันยังไม่ได้อ่ะพรุ่งนี้มาใหม่แล้วสุดท้ายได้จระเข้ยังไงรู้ไหมจระเข้ป่ะที่เราไปปีนเสาดูอ่ะไอ้ปีนกำแพงดูคือสุดแล้วเราไม่ต้องไปในบ่อจระเข้เลยเราแค่นั่งอยู่บนกำแพงรั้วแล้วก็กล้องอ่ะซูมเอาจระเข้เอาไข่ปุ๊บเมื่อคืนเข้าไปทำไมเข้าไปได้ซีนก๊อกระหว่างกำลังฟังกันอย่างสนุกสนานเข้มข้นเลยนะครับพี่ก้องขอขั้นจังหวะนำเสนอโปรเจกต์ดีๆสักครู่หนึ่งนะครับผมอยากจะให้เห็นนะครับว่าชุดเฟอร์นิเจอร์ที่ผมและแขกรับเชิญนั่งอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากวัสดุอัพไซเคิลนะครับก็คือเราจะเห็นสีสันของผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ถูกนำมาดีไซน์นำมาชุบชีวิตใหม่นะครับตามคอนเซ็ปต์ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและก็ยังเป็น Zero Waste ด้วยนะครับป้องกันการเกิด Waste จากการผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญยังเป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ๆด้วยนะครับผม
ซึ่งก็จะเหมาะกับองค์กรเหมาะกับโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่คอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่บ้านเรือนนะครับที่เราอยากจะสนับสนุน Circular Economy แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างก้องกินกรีนคอลแลบกับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เมืองไทยที่ชื่อว่าโมเบลล่านะครับเราสามารถที่จะคอสตอมชนิดของเฟอร์นิเจอร์ได้จะเป็นอาร์มแชร์เป็นโซฟาเป็นอะไรต่างๆก็ได้รวมไปถึงลวดลายหรือว่าสีต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับเราสามารถที่จะคอสตอมได้แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของการเป็นอัพไซเคิลอยู่นะครับถ้าใครกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ที่เล่าเรื่องราวของความยั่งยืนได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางอินบ็อกซ์ของเพจก้องกินกรีนนะครับหรือว่าทางอีเมลก้องกินกรีน@gmail.com หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาล่ะไปฟังกันต่อเลยแหมเล่าแล้วแบบบรรยากาศเก่าๆอะไรมันกลับมาแล้วก็มันเห็นความตั้งใจของพวกเราจริงๆเนาะแล้วผลตอบรับในฝั่งของผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับเอาแบบจับต้องได้จริงๆในเท่าที่มีในยุคนั้นเนาะคือกบนกกระลาเนี่ยขึ้นพันทิปตั้งแต่เทปแรกอยู่แล้วว้าวแล้วก็เทปที่2สัปดาห์ที่2คือปูเค็มดังมากคนที่เป็นเคสอ่ะก็ถูกเรียกว่าเป็นปูเค็มไปเลยอ่ะคือจนบัดนี้เขายังถูกเรียกแบบนั้นอยู่เลยค่ะถูกเรียกว่าสารวัตรปูเค็มสารวัตรปูเค็มอะไรอย่างเงี้ยจ่าปูเค็มเพราะว่าเคยมาพาทีมงานเราไปรายการเป็นคนที่พาไปละนองร้านอาหารบางที่บางทียังมีโลโก้กบนกกระลาติดอยู่เพราะว่าเฉาก๊วยนี่มีแน่นอนเฉาก๊วยมีแน่นอนเฉาก๊วยนี่มีแน่นอนเฉาก๊วยเจ้ายังดังอันแรกเลยแล้วก็พี่คิดว่าพี่ก็เป็นที่จดจำเรื่องงานเนี่ยนอกจากรองเท้ามือสองแล้วก็คือพันทิปเองเหมือนกันเพราะว่าเทปที่พี่เป็นที่จดจำมาแล้วคนพูดถึงพี่มากที่สุดคือเทปที่พี่อ้วกในเรือแล้วพี่คลานเหมือนหมาเลยความสุขของเราคือความสุขของคนดูแบบโอ้โหมันเมาเรือมันจะอับอายถ่ายหน้ายังไงเมาเรือแล้วก็คว้าถุงดำจะมาอ้วกแต่ว่าคว้าผิดด้านเอาดั้งตูดมามันก็เลยไม่ลงถุงไงแล้วช่างภาพก็แบบต้องได้ซีนนี้คือทุกคนเมาหมดแทนที่ช่างภาพจะมาช่วยเราเอาซีนก่อนใช่ต้องได้ซีนนี้ซึ่งอันเนี้ยในพันทิปอ่ะพอลงทั้งภาพและเทคซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากนะครับเพราะว่ามันสมัยนั้นมันไม่ใช่แบบแคปหน้าจอแล้วเอามาโพสอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าอันนั้นลงก็คิดว่าอันนี้จับต้องได้มาดังด้วยพันทิปค่ะครับมีกระแสคือขึ้นเลยแบบว่ายากลำบากนะกว่าจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบเทคก็คือแบบพิธีกรรายการนี้แบบแปลกประหลาดมากทุกอย่างทุกมุมคือความแปลกประหลาดอะไรอย่างนี้คือฟีดแบ็กเข้ามาที่ตัวนี้คนก็จะจำได้แล้วก็ที่เป็นจับต้องได้อันหนึ่งก็คือหลังจากนั้นเนี่ยมันมีงานเป็นแบบครบรอบของทีวีบุรพาน่าจะสักประมาณปีที่4ของทีวีบุรพาประมาณอย่างเงี้ยแหละปี3ปี4ที่จัดที่ถนนเพชรบุรีศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยปีนั้นน่ะด้วยความที่ปู่เย็นกำลังดังมากครับของคนพ้นคนปู่เย็นดังมากรถก็ติดตั้งแต่ซอยศูนย์วิจัยไปถึงประตูน้ำแล้วตำรวจก็มาทุกคนก็ตกใจตำรวจมาทำไมเราจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยตำรวจมาเพราะว่าคนจะมาที่งานเนี้ยแล้วห่างแถวมันรถติดไปแล้วนี่มันซึ่งศิลปินเกาหลีป่ะครับเนี่ยซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้กับการทำสารคดีโทรทัศน์ว่าไหมจริงเนอะอันนี้คือแบบเฮ้ยสารคดีดังขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบบูธก็พังอะไรเงี้ยบูธกบนกกระลาเนี่ยพี่จำได้ว่าพี่ตอนนั้นเป็นแบบพี่ขึ้นไปยืนบนโต๊ะเพื่อที่จะขอให้อยู่ในความสงบกันกับการซื้อสินค้าของกบนกกระลาคือบายโปรดักต์ที่เกิดจากกบนกกระลาทั้งหมดขายดีมากกบหนังสือการ์ตูนด้วยหนังสือการ์ตูนคือหนังสือการ์ตูนเนี่ยเอางี้ดีกว่าจะเป็นหมอเนี่ยคือแบบพิมพ์ใหม่เนี่ยพี่จำจำนวนรอบไม่ได้เลยคือออกอากาศไปแล้วเป็น10ปีก็ยังมีคนอยากได้มีคนมาซื้ออย่างนึงที่ประสบความสำเร็จนอกเหนือจากรายการที่ออนบนโทรทัศน์แล้วอะอีกอย่างนึงที่ทำควบคู่กันไปก็คือการ์ตูนกบนกกระลานะครับมันไม่ใช่แค่เอาความรู้ในรายการมาย่อยเป็นการ์ตูนเท่านั้นเขามีเนื้อเรื่องที่มันสนุกด้วยถูกตลกมันมีอบไงมีอบพี่เชื่อไหมว่าผมอะไม่เคยมีลายเซ็นมาก่อนที่จะมาทำรายการกบนกกระลาทำงานที่กบนกกระลาหมายถึงเซ็นชื่อใช่ไหมแล้ววันที่น้องอะบอกว่าให้ยื่นให้พี่ด้าเซ็นยื่นให้พี่ต่อเซ็นแล้วผมเป็นพิธีกรใหม่ๆอยู่เนาะยื่นพี่เซ็นด้วยค่ะผมก็หยิบมา
นายชนัทบุตรทีวีไกลกาคือเคยเซ็นแต่ไปธนาคารนะพี่ ของเราวาดการ์ตูน ใช่ไหม วาดหน้าตัวเองลงไป ก็จะมีคาแรคเตอร์อย่างของพี่ด้าก็จะเป็นขาลุยผู้รอบคอบพกสารพัดอุปกรณ์ดำรงชีพไว้ในกระเป๋าสะพายใครอยากได้อะไรมีหมดทำตัวห้าวหาญแต่จริงๆ รักเด็กสุดๆ นี่ รักเด็กกล้องพี่ก้อง หนุ่มน้อยผู้ชอบแย่งเด่นกับอบก็คือกบนะฮะทุ่มเทให้ทีมกบอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรืออับอาย พยายามทำทุกทางเพื่อให้ภารกิจสำเร็จได้ตามเป้าหมาย แม้จะไม่บ่อยนักเนี่ยคนหัวแหลมๆนี้ก็คือ ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะเวลาเราขึ้นการ์ตูนที่มันมี storytelling ใดๆอย่างเงี้ยตัวการ์ตูนมันต้องมีคาแรคเตอร์มันถูกสร้างเพื่อให้เกิดการจดจำเนี่ย ครับ เป็นตัวแทน ครับ ไปรับรางวัล แต่ถ้าเผื่อวัดเป็นรางวัลกบนอกคณะน่าจะได้รางวัลเป็น100รางวัลสารคดียอดเยี่ยมรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมสารคดีความรู้ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย ครับ คือเข้าใจว่าทุกหน่วยงานสมาคมองค์กรด้านสื่อทั้งหมดอะ ครับ ในประเทศเนี้ยน่าจะได้หมด มันมีรางวัลหนึ่งน่ารักมากที่เราพากันยกทีมขับรถไปจังหวัดอะไรรางวัลควายบินอวอร์ด ใช่ เป็นของชุมชนหมู่บ้านเล็กๆอย่างหนึ่งชุมชนควายบินอ่ะแล้วเขาอยากให้รางวัลเรา เขาอยากให้ไง เขาอยากให้รางวัลเราแล้วพี่ๆก็บอกไป ยอง ขึ้นรถไปขับรถไปกัน แล้วก็รางวัลก็เป็นรูปปั้นรูปควายเล็กๆเราก็ยังไปรับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรามากๆเลยน่ารักมากๆ อันนี้ก็จับต้องได้คือแบบรางวัลนี่แบบมหาศาลมากยังไม่รวมรางวัลที่รับส่วนตัวกันด้วยนะใช่ พิธีกรยอดเยี่ยม อย่างไอ้นู่นดีเด่นสตรีดีเด่นผู้หญิงคิดบวกอะไรอย่างนี้ของไปหมดมันเป็นยุคนึงที่แบบไม่ว่าจะเป็นรางวัลเวทีไหนอะแล้วเราต้องไปไงซึ่งเราก็จะลำบากใจมากในการไปแต่ว่าเราก็ต้องไปเราก็อยาก เครียดว่าเราไม่มีเสื้อผ้าร างวัลเราก็ต้องรับใช่ไหมเพราะเราก็รู้สึกว่ารางวัลมันคือความภาคภูมิใจของเราของทีม เราก็ต้องไปไงแต่เราก็จะแปลกเขาให้เกียรติเราด้วยเราก็จะแปลกเราก็ไปเราก็จะแบบเนอะอะไรอย่างงี้เดินเข้าไปก็เขินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบสารคดีมันไปถึงตรงนั้นได้อะถ้าเราทำถึงอะครับถูกไหมใช่พอมาถึงได้เข้ามาทำกบนอกกะลาถือว่าเป็นการออกนอกกะลาของพี่ๆไหมครับและการออกนอกกะลานี้มันพาชีวิตไปทำให้เราเรียนรู้อะไรบ้างจริงๆถ้าเป็นยุคนั้นนะเนาะมันยังไม่ใช่ยุคแบบ Google ครับมันก็สามารถหาอะไรในอินเทอร์เน็ตได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะเครียดๆเนาะคืออินเทอร์เน็ตมันสำหรับพี่มันเป็นโลกของเขาเรียกว่าอะไรทุติยภูมิว้ายพวกนี้เด็กจะรู้เรื่องไหมทุติยภูมิแปลว่าอะไรแปลว่าข้อมูลชั้น2แต่กบนกกะลามันเป็นปฐมภูมิคือเราไปเจอแหล่งกำเนิดจริงแหล่งข้อมูลจริงทำอยู่จริงความรู้ในกบนกกะลามันคือโลกปฐมภูมิจริงๆก็คือจุดต้นตอตั้งต้นของมันจริงๆที่เป็นต้นตอของทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เนาะเวลาเล่าเรื่องเราอาจจะเล่าปลายทางมาก่อนแล้วไปหาต้นทางมาก่อนหรือไปหาปลายทางก็แล้วแต่ว่ามันเป็นชั้นแรกจริงๆขององค์ความรู้ของทุกศาสตร์จำได้ว่าพี่ๆยังบอกว่าข้อมูลบางอย่างวิกิพีเดียเรายังไม่อยากจะมาใช้เลยอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราไปเห็นข้อมูลที่มันเรียวอยู่ตรงนั้นจริงๆกว่าถูกใช้ซ้ำเอาอย่างนี้ดีกว่ามาแล้วแม้ว่าจะใช้ซ้ำจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ก็ตามแต่ก็เป็นการใช้ซ้ำแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกพี่ว่ากบนกกะลาเป็นงานวิจัยชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ศาสตร์ของนักวิจัยแต่ว่าสอดคล้องกับหลักการวิจัยก็คือเราตั้งสมมติฐานตั้งคำถามก่อนว่าเช่นลูกชิดมาจากไหนปุ๊บแล้วเราก็ไปหาคำตอบจากสมมติฐานนั้นแล้วเราก็วิจัยเชิงลึกไปด้วยการใช้ in-depth interview ล้วนๆแล้ว in-depth จากข้อมูลปฐมภูมิหมายความว่าถ้าเราลงไปในพื้นที่เราไปคุยเรื่องปลาทูที่แม่กลองเนี่ยเราจะไม่ถามในอำเภอนะพวกเราไม่ถามในอำเภอพวกเราไม่ถามอบจใดๆแต่ว่าเราจะถามคนขายคนผลิตคนทำคนจับล้วนๆเนี่ยพี่คิดว่าอันนี้มันเป็นเหมือนให้รักษาโมเดลเนี้ยเอาไว้ว่าทำไมมันถึงได้มันมากกว่าหนังสือมันมากกว่าอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นเนาะแต่ว่ามันพอมายุคหลังนี้มันอาจจะแพ้เรื่องความรวดเร็วในการสืบค้นแพ้เรื่องแชทบอทต่างๆที่มันแบบเหมือนโต้ตอบได้เลยใช่ไหมมันก็จะช้ากว่าแต่สิ่งที่มัน
มีคุณค่ามากกว่านั้นก็คือมันไม่ได้ลอกใครมันเป็นข้อมูลตั้งต้นจริงๆมันเป็นความรู้แบบจากจุดตั้งต้นจริงๆอะไรเงี้ยนั่นคือความรู้สึกที่พี่ต่อรู้สึกว่าเนี่ยพาเราออกนอกกะลา โอ้โห สุด ทุกเรื่องทุกเรื่องพาออกหมดจะบอกว่าพาออกไปไหนบ้างก็ไม่รู้มันทุกเรื่องแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นด้วยนะสำหรับพี่มันก็หมายความว่าเราก็ยังทำต่อได้อีกไปเรื่อยๆแหละถ้าเราไม่มองว่ามันอยู่บนแพลตฟอร์มอะไรมันก็ยังทำต่อได้อีกแต่เพียงแต่ว่าการผลิตสื่อในยุคหลังมันมีปัจจัยอื่นๆด้วยใช่ไหมมันไม่ได้มีปัจจัยแค่แต่ก่อนนี้คู่แข่งมันน้อยก็พูดอย่างนั้นก็ได้ครับฝั่งพี่ด้าบ้างนะครับพาออกนอกกะลาสำหรับพี่นะพี่มองว่ากบนอกกะลาเป็นอะคาเดมี่ที่ให้เราได้ฝึกฝนการตั้งคำถามซึ่งวิธีการตั้งคำถามที่เราทำงานกันมาเป็นทีมเนี่ยที่ทุกคนช่วยกันแล้วพี่เป็นคนถามแทนคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราได้ใช้มาจนทุกวันนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้พี่ก็ยังทำข้อมูลในการเขียนบททำอะไรอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็มี Chat GPT ในการช่วย Chat GPT นี่ช่วยได้มากเลยโมเดลของการตอบคำถามมันดีมากคือมันขึ้นอินโทรเนื้อหาแล้วมันสรุปให้เราทีนี้วันหนึ่งพี่จะทดลองกับมัน Chat GPT พี่ถามว่าปูเสฉวนเป็นสัตว์เลี้ยงได้หรือไม่มันก็ตอบว่าปูเสฉวนเป็นสัตว์เลี้ยงได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่คนนิยมกันเป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับคนชอบสัตว์แปลกถามคำถามต่อไปปูเสฉวนควรเลี้ยงหรือไม่ก็ตอบว่าปูเสฉวนมีข้อดีคือนู่นนี่นั่นดีกว่าสุนัขและแมวอย่างนี้ข้อเสียคือนู่นนี่นั่นปูเสฉวนซื้อที่ไหนซื้อได้ตามร้านทั่วไปแต่ควรจะซื้อจากแหล่งเพาะพันธุ์จะได้ไม่ทำลายทรัพยากรทางจะได้ไม่เอาสัตว์มาจากทะเลคำถามตอนพี่ถามว่าขอแหล่งการเพาะปูเสฉวนซื้อที่ไหนแหล่งที่ไหนบ้างที่เพาะพันธุ์ปูเสฉวนมันขึ้นมาว่ายังไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ปูเสฉวนปูเสฉวนทั้งหมดมาจากทะเลเพราะฉะนั้นไม่ควรเลี้ยงปูเสฉวนเพราะต้องมาจากทะเลเพราะฉะนั้นถ้าพี่ตั้งคำถามแรกไปปุ๊บแล้วเราเชื่อเลยใช่แล้วเราเชื่อเลยมันก็จะทำให้เรามีชุดความคิดหนึ่งทีนี้การที่พี่ถามว่าอยู่พี่คิดอย่างนี้เองได้ไหมมันเกิดขึ้นเองไหมมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเนี่ยผ่านการฝึกฝนในการทำเรื่องยากๆรีเช็ครีเช็คซ้ำแล้วไม่หาในแหล่งข้อมูลเดียวไม่เชื่อแหล่งข้อมูลเดียวการเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆเหมือนการทำข้อมูลกบเหมือนกันกล้องเราไปที่เนี่ยร้านเนี้ยเราฟังข้อมูลฝ่ายเดียวมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะใช่เหรอลองไปอีกข้อมูลนี้ซิเราอาจจะได้อะไรที่มากกว่านั้นมันก็เหมือนกับ Chat GPT เหมือนกันถามว่าพี่ก็ชอบใช้มันนะเพราะมันสะดวกเวลาทำอะไรแบบที่มันไม่ซับซ้อนแต่มันก็เหมือนกับมีคนนึงบอกว่ามันเหมือนกับเด็กอัจฉริยะที่ฉลาดแต่ว่าวุฒิภาวะยังน้อยมันเหมือนแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อเด็กที่ฉลาดในส่วนของข้อมูลเราต้องถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆผมยังติดเป็นนิสัยอยู่ทุกวันนี้นะครับทำก็ยังสอนน้องๆในทีมอยู่ว่าอย่าเพิ่งรีบเชื่อข้อมูลแรกที่เราเห็นนะครับรีเช็คก่อนเอาแหล่งข้อที่มาของข้อมูลมาดูก่อนเพราะว่าผมค่อนข้างซีเรียสเรื่องของความน่าเชื่อถือของสิ่งที่เราจะพูดออกไปมันมีคนชอบพร้อมจะเชื่อเราแล้วสิ่งหนึ่งที่ถูกสอนมาก็คือว่าสิ่งที่เราพูดออกไปสารที่เราออกอากาศออกไปเนี่ยมันมีคนฟังแล้วถ้ามันผิดมันแก้ยากมากเพราะเขาเชื่อไปแล้วโดยเฉพาะเด็กเนี่ยเปลี่ยนความเชื่อยากมากเพราะเขาเชื่อไปแล้วเหมือนก้องเชื่อไหมว่าผีมีจริงเด็กที่ถูกสอนให้กลัวผีมันกลัวต่อให้มีพิสูจน์ได้ว่าจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่มันกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนข้อมูลต่างๆที่เราจะให้คนฟังเหมือนกันมันต้องใจเย็นๆใจเย็นๆนะค่อยๆคิดแล้วก็พยายามคิดว่าถ้าเราพูดออกไปแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทียุคนี้เร็วด้วยเนาะเราต้องรีบหาข้อมูลเร็วเพื่อมาปล่อยให้เร็วกว่าคนอื่นหรือว่าไทม์ไลน์ความถี่มันต้องบ่อยกว่าเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นความเร็วอาจจะทำให้เรามองข้ามเรื่องการรีเช็คข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่แล้วการไปดัดแปลงข้อมูลจากคนอื่นด้วยอย่างสมมติประโยคที่พูดไปถึง Chat GPT ถ้าก็ต้องไปตัดเราแค่ประโยคแรกที่พี่พูดพี่ถาม Chat GPT ว่าปูเสฉวนเลี้ยงได้ไหมเขาบอกว่าเลี้ยงได้คัดจบส่งจบฉะนั้นมันก็ต้องฟังให้ถึงตอนจบหรือไม่ก็เอาตอนจบขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมาตอนแรกโอเคนี่ก็คือที่สิ่งความรู้สึกที่รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากการทำสารคดีทำข้อมูลต่างๆด้วยอัปเดตชีวิตปัจจุบันกันดีกว่าครับพี่ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ หลังจากออกมาจากกบนอกกะลาตอนนี้ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับที่ทำหลายอย่างเนาะ
คือจริงๆอ่ะคนอ่ะจะจำพวกเราได้เพราะว่าพวกเราเป็นพิธีกรไง ครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะความเป็นจริงของชีวิตพวกเราคือเราเป็นคนทำงานเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นในสายเบื้องหลังพี่ทำอะไรก็ได้ในตำแหน่งเบื้องหลังของโปรดักชันอ่ะ ครับ ยกเว้นตัดต่อเท่านั้นแหละที่คิดว่าทำไม่ได้ ตัดต่อเกรดสีอะไรอย่างเงี้ย ครับ ทำไม่ได้นอกนั้นก็ทำได้ก็คือรับจ้างทั่วไปทำผลิตสื่อผลิตสารคดี ยังคงทำงาน ได้ ผลิตสื่ออยู่ ใช่ ตอนนี้พี่ต่อก็ยังท ใช่ ำอยู่อ่า ได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกาย ใช้ชีวิตได้ออกกำลัง ตามเฟซ อยากไปไหนก็ได้ ออกกำลังกาย ไม่ต้องสแตนบายหรือออก ได้อยู่กับพ่อ ะไร ใช่ไหม อยู่กับพ่อได้ดูแลคุณพ่อ ใช่ไหม ครับ ทำมาเยอะแล้วก็ปกติ อ่ะสบายใจกันนะครับ สบายใจ พี่ต่อ ก็ยังมีชีวิตอย่างมีความสุขรีแลกซ์อ มี ยู่ ชีวิตอยู่ นะครับ ยังไม่ตายค่ะ โอเคอ่ะพี่ด้านะครับ ก็จะมีรับจ็อบงานเขียนบ้างอะไรเงี้ ครั ย บ มีเขียนบทเขียนเป็นสกู๊ปเวลาทำอะไรเงี้ยก็จะมีน้องๆอะไรเงี้ยมาพี่ด้าช่วยเขียนอันนี้หน่อยพี่ด้านี่หน่อยก็มี ครับ รับบ้างเป็นระยะแล้วก็มีงานลงเสียง อือฮึ งานลงเสียง ก็ที่บ้านก็จะมีที่อัดลงเสียงมาเรื่อยๆ ครับ หลายๆสกู๊ปแล้วก็จะมีหลักๆแต่ว่างานหลักที่ทำประจำมา4 ปีแล้วแล้วก็เป็นรายได้ประจำก็คือจัดพอดแคสต์ของไทย PBS เป็นรายการของครอบครัวชื่อนานาสัตว์สารพัดเสียง แต่ว่าออกแต่เสียงหน้าไม่ออกแล้ว ครับแต่ผมว่าคนฟังเสียงพี่ด้าก็จะจำได้แหละ ก็ เสียงคุ้นๆ มันก็เป็นงานที่แบบเหมาะกับเรามากก็คือหนึ่งทำงานคนเดียวเป็นคนจริงๆเป็นคนเงียบๆอยู่คนเดียวไป introvert สมัยก่อนสมัยนี้ก็มีคำเนาะสมัยก่อนเพื่อนก็จะบอกว่าเอ้ยติดว่าอะไรเงี้ยเข้าใครไม่ได้จริงเข้าใครไม่ได้ก็คือได้หาข้อมูลเองเป็นรายการเรื่องเกี่ยวกับสัตว์โดยการเล่าเรื่องราวผ่านเสียงสัตว์ตัวนี้มีเสียงแบบนี้อยู่ในบรรยากาศที่มีเสียงแบบนี้แล้วเราก็จะได้ติดที่เราทำโปรดักชันมาคือไม่ว่าจะพูดอะไรเราก็พยายามอินเสิร์ตเสียงใส่ก็จะเป็นไม่ยาวหรอกเป็นครอบครัวแล้วก็เล่าให้มันเชื่อมโยงคือไม่ได้คือด้วยความที่พี่ไม่ใช่เป็นคนมีความรู้อะไรแต่แค่เป็นนักเล่าเรื่องก็จะหาข้อมูลต่างๆเอามารวมกันแล้วเราก็แต่งเรื่องของเรามาแล้วก็เล่าให้เด็กๆฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังได้ซึ่งมันก็ไม่ยากเกินไปโอเคครับสุดท้ายอยากให้พี่ๆฝากอะไรถึงใครก็ได้ครับสักหน่อยครับผ่านรายการก้องกินกรีนทอล์กพี่ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ๆที่แบบชอบทำสื่อละกันเนาะเพราะว่าจริงๆกบนกกะลาในสมัยนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนทำอาชีพต่างๆจากเนื้อหาของรายการเยอะขณะเดียวกันก็อยากเป็นคนทำสื่ออยากทำสารคดีอยากออกเดินทางอยากเหมือนพี่ๆอย่างเงี้ยได้เดินทางไปในที่ต่างๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าเด็กๆทุกคนที่ทำสื่อจะต้องคิดต้องทำก็คือว่าอย่างแรกเลยคือแบบว่าเป็นตัวของตัวเองเหมือนกับที่แบบกบนกกะลาเคยเป็นก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละมีคนจำได้มากที่สุดไม่ต้องแบบเฮ้ยจำได้คนนี้เหมือนพี่ก้องจังเลยอย่างเงี้ยแล้วสรุปว่าจำพี่ก้องได้จำใครได้ตกลงจำใครได้ใช่ไหมสมมติว่าด้ารักเด็กก้องชอบสิ่งแวดล้อมพี่ชอบสัตว์สมมุติอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องไหนไร้สาระหรือว่าเรื่องไหนดีกว่ากันเพียงแต่ว่าพี่ก็มีคอนเทนต์ของพี่ถ้าแบบเป็นเรื่องสัตว์พี่ก็หัดพระเจ้าพี่ก็จับได้ทุกชนิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นพี่อาจจะไม่ได้ครับพี่ก็เคยคิดบางทีแบบโอ้ยคนเนี้ยเขาแบบลงคลิปแบบได้เงิน 20,000 บาทเขามาคุยต่อการลงคลิปก็อยากทำนะบางทีอยากทำแบบฉันก็ถ้าฉันมีชื่อเสียงเหมือนเมื่อก่อนน่ะจะต้องมีคนตามฉันได้แต่ว่าเข้าจริงก็ไม่ถนัดน่ะมันไม่ใช่แล้วมันก็จะฝืนๆไปพักนึงมันเหมือนกับว่าก้องเคยไหมแบบบางอันน่ะที่เราทำคอนเทนต์ไปแล้วคนแชร์มันเป็นอันที่เราไม่ตั้งใจเลยนะบ่อยครับอันที่ตั้งใจไม่แชร์เลยยังมีอันนึงอ่ะที่ไปถ่ายรูปคนที่เขาแยกขยะพนักงานเก็บขยะอันนั้นบอกเลยว่าเป็นที่แฟลตดินแดงแฟลตดินแดงเนี่ยเขาก็จะมีแฟลตต่างๆแล้วเขาก็จะขนจากแฟลตต่างๆเพื่อมาเทรวมกันรถก็จะจอดเฉยๆพนักงานก็จะมีเวลาในการหยิบพลาสติกออกแล้วก็เราก็ไปถ่ายว่าเฮ้ยแยกขยะนะเขาแยกจริงๆเพราะหลายคนไม่เชื่อว่ารถขยะจะแยกก็จะมีหลายคนที่เอาเฉพาะข้อมูลกับรูปไปแล้วเขาแชร์เขาเยอะกว่าพี่อีก เขาก็จะแบบดูดไปรู้เพราะว่ามันมีวันหนึ่งมันวนกลับมาแชร์เพื่อนเราอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าการที่แบบหากินในเอาสมองคนอื่นไปแล้วเขาได้เงินอะไรเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคว่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาน่าจะเจตนาดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่โลกทุกวันนี้ทุกคนน่ะสามารถสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองเชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดและสิ่งที่ตัวเองอยากจะเล่าให้คนฟังกันทั้งโลกนะไม่ใช่แค่ในกลุ่มเพื่อนไม่ได้แค่ในกลุ่มประเทศไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่า
เราอยากสร้างความทรงจำอะไรทิ้งไว้บนโลกใบนี้เท่านั้น ครับผม เอง โอ้โหครับเป็นแนวคิดแล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับที่อย่างน้อยผมคนหนึ่งใจฟูมากครับแล้วก็อาจจะเชื่อมรอยต่อระหว่างยุคอนาล็อกกับยุคดิจิตอลนะครับเข้าหากันนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นความทรงจำดีๆผ่านหน้าจอทีวีผ่านรายการที่ชื่อว่ากบนอกกะลานะครับแล้ววันนี้ก็ทุกคนได้มาอัปเดตแล้วนะครับว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆที่สละเวลา ขอบคุณค่ะ มาออกกล้องอีกครั้งหนึ่ง ใช่ นะค ค่ะ รับขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบ พี่ คุณค่ะ ขอบคุณ ข ค อบ รับ คุณกล้องมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ